คลิปนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของการ merge query โดยการใช้ fuzzy matching ซึ่งมันมีจุดเด่นก็คือคอลัมน์ที่มันใช้ lookup เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องมีค่าเหมือนกันมันสามารถเดาค่าที่ใช้อ้างอิงได้แล้วเราก็จะมาดูกันว่าการใช้ fuzzy matching เนี่ยมันสามารถเซตค่าอะไรต่างๆได้บ้างและที่สำคัญการใช้งานต้องมีข้อควรระวังอะไรบ้าง ผมมีตารางข้อมูลอยู่1ตารางตัวนี้นะครับ มีทั้งหมด4คอลัมน์ก็คือมีโค้ด country แล้วก็ country ที่เป็นตัวย่อและ port สังเกตว่าทุกคอลัมน์จะเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ทั้งหมดนะฮะทีนี้ผมมีตารางอีก1ตารางมีอยู่1คอลัมน์ชื่อ check name ข้อมูลในคอลัมน์นี้นะครับจะมีตัวพิมพ์เล็กและพิมพ์ใหญ่ปะปนกันและชื่อประเทศนะฮะจะพิมพ์ผิดบ้างพิมพ์ถูกบ้างทีนี้ผมต้องการจะ merge table ทั้ง2ตัวนะครับก็คือ table ที่เป็น database กับ check นะครับ merge เข้าด้วยกันโดยที่ผมจะโชว์ข้อมูลที่เป็น database ข้างๆลักษณะตรงนี้นะครับโดยปกติเราจะใช้ merge query นะครับโดยที่เราจะไปที่ home แล้วก็กด merge query แล้วก็เราจะเลือก query นะครับที่ต้องการ merge ผมเลือกเป็น table ชื่อ database แล้วก็จากนั้นจะเลือกคอลัมน์ที่ใช้ merge นะครับใช้อ้างอิงก็คือคอลัมน์ชื่อ check name และ country นะครับสังเกตว่าการ merge ปกตินะครับมันจะหากันไม่เจอเลยมันจะแมทกันเป็น0นะครับจากทั้งหมด38โลเราลอง expand ดูก็ได้นะครับผมกด expand ตรงนี้ จะเห็นว่าไม่มีข้อมูลปรากฏเลยสาเหตุที่ไม่มีข้อมูลปรากฏเลยเพราะว่าคอลัมน์นี้มันไม่เหมือนกับคอลัมน์ที่ใช้อ้างอิงนะครับผมขอลบสเต็ป2สเต็ปนี้กลับไปก่อนนะครับวิธีที่เราจะ look up หรือ merge ลักษณะนี้ได้นะครับเราต้องใช้ตัวช่วยนะครับผมไปที่ merge query อีกทีนะครับทำเหมือนเดิมนะครับ ผมเลือกคอลัมน์ที่ใช้อ้างอิงแต่เราลองมาติ๊กตรงนี้นะครับ fuzzy matching นะครับเราติ๊กเข้าไปจะเห็นว่ามันบอกว่ามันแมทกันเจอและ27ข้อมูลจาก38ข้อมูลนะครับผมกดโอเคเห็นว่ามันมีข้อมูลโผล่เข้ามาแล้วนี่ครับและจากนั้นผมลอง expand ดูเราจะเห็นได้ว่าข้อมูลมันจะหากันเจอบางส่วนนะครับ อย่างคอลัมน์นี้นะครับมันหาเจอว่าเป็น USA เป็นอินเดียเป็นตุรกีนะครับแต่ว่าบางข้อมูลมันก็จะหากันไม่เจอเหมือนกันทีนี้เราลองมาดูรายละเอียดกันนะครับว่า Fuzzy Merge เนี่ยมันมีค่าอะไรต่างๆให้เราเซตกันได้บ้างผมไปที่ Merge Query นะครับจากนั้นผมเลือกตารางที่จะอ้างอิงนะครับก็คือตาราง Database แล้วก็คอลัมน์ที่จะใช้ Lookup ก็คือ Check Name แล้วก็ Country จากนั้นผมเลือกใช้ Fuzzy Matching ตรงนี้นะครับแล้วก็ค่าที่เราจะเซตเพิ่มเติมนะครับมันจะมีอยู่หลายค่าที่สามารถเซตได้อย่างเช่นนะครับมี Threshold ตรงนี้นะครับ threshold ตรงนี้ก็คือจะเป็นค่าที่บอกว่าเราสามารถยอมรับความแตกต่างของคอลัมน์ที่เราใช้อ้างอิงได้แค่ไหนคอลัมน์ที่ใช้อ้างอิงก็คือ2คอลัมน์นี้นะฮะค่า threshold มันจะอยู่ระหว่าง0ถึง1ถ้าเซตเป็น1หมายความว่าเราไม่ยอมรับความแตกต่างของ2คอลัมน์นี้เลยมันก็จะเหมือนกับการใช้ exact match นะครับก็คือข้อมูลของ2คอลัมน์นี้ต้องเหมือนกันทุกประการมันถึงจะแมทกันเจอนะครับแต่ถ้าเราปรับค่ามันไปเป็น0.8 0.7 0.6ต่ำลงไปเรื่อยๆนั่นหมายความว่าเรายอมรับให้ข้อมูล2คอลัมน์นี้มันแตกต่างกันได้มากขึ้นนะครับอย่างเช่นการพิมพ์ผิดหรือว่าการเคาะเว้นวรรคอะไรต่างๆนะฮะมันก็จะหากันเจอ
ค่าที่เป็นค่า default นะครับถ้าเราไม่ใส่ตัวเลขในคอลัมน์นี้ค่า default มันจะอยู่ที่ 0.8 นะครับถัดมานะครับ ignore case นะครับตรงนี้หมายความว่าเราสนใจตัวพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่หรือเปล่านะครับถ้าติ๊ก ignore หมายความว่าเราจะไม่สนใจพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่นะฮะมันก็จะหากันเจอถัดมานะครับจะเป็น match combine text part ตัวนี้นะครับตัวนี้คือค่าของการเว้นวรรคนะครับถ้าเราติ๊กอย่างนี้นะฮะหมายความว่าข้อมูลที่อยู่ในคอลัมน์ถ้ามันมีเว้นวรรค ตัว Query มันจะมองเสมือนว่ามันไม่มีเว้นวรรคนะมันจะมองเป็นข้อมูลเชื่อมติดกันเป็นก้อนเดียวกันนะฮะแล้วก็ maximum number นะครับที่ match หมายความว่าเวลาเรา match 2 table นี้เข้าหากันแล้วเนี่ยครับบางครั้งมันจะ match เจอข้อมูลมากกว่า1ข้อมูลนะครับเราจะให้มันโชว์ทั้งหมดเลยไหมหรือเราจะจำกัดว่าจะให้โชว์กี่ข้อมูล ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาเทสอย่างนี้ก่อนนะฮะผมติ๊กทั้งหมดเลยนะฮะว่า ignore case แล้วก็ match นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นค่า default เป็น 0.8 นะครับผมกดโอเคสังเกตว่าตัวนี้นะฮะออสเตรียนะครับเป็นวรรคอยู่มันหาเจอ1ข้อมูลอยู่นี่นะฮะแต่ถ้าเป็นบรรทัดนี้ก็ยังเป็น1ข้อมูลอยู่นี่แต่ถ้าเป็นตัวนี้นะครับ พิมพ์ผิดลักษณะนี้มันเป็นแมปเจอเป็น3ข้อมูลเลยนะฮะก็คือมันเป็นแมปเจอออสเตรเลียนะฮะตรงนี้1ข้อมูลแล้วก็ออสเตรียตัวนี้อีก1ข้อมูลนะฮะทีนี้ผมจะลองกลับเข้าไปนะครับในนี้ผมขอระบุว่าให้มันแมทแค่ข้อมูลเดียวนะครับ maximum ผมเซตเป็น1ผมกดโอเคตัวนี้นะครับ เมื่อกี้มันอยู่มี3ข้อมูลแต่ตอนเนี้ยมันเหลือ1ข้อมูลแล้วนะฮะผมขอเซตเป็น1ข้อมูลลักษณะนี้ก่อนนะครับทีนี้เราจะกลับมาเทสเรื่องของ threshold นะครับผมกลับมาตรงนี้แล้วก็ผมลองเลือกตรงนี้นะครับ threshold ตรงนี้ผมเลือกที่ 0.7 ก่อนจะเห็นว่ามันแมทเจอทั้งหมด28ข้อมูลจาก38ผมกดโอเคนะฮะ แล้วก็ผม expand มันออกมา ผม expand เฉพาะ country นะครับแล้วก็ผมระบุว่าเป็น 0.7 นะฮะจากนั้นผมไป merge อีกรอบหนึ่งที่ตาราง database เหมือนเดิมแล้วก็คอลัมน์เดิม แต่ครั้งนี้ผมจะปรับเป็น 0.8 ตอนนี้มันเจอ27ข้อมูลผมกดโอเคนะครับแล้วก็ผม expand ออกไป เอาเฉพาะคอลัมน์ Country นะครับแล้วก็ผมระบุเป็น 0.8 แล้วก็ขอลองอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับเป็น 0.9 เดี๋ยวจะมาเทียบกันดูว่าแตกต่างกันยังไงบ้าง ผมไปที่ Database แล้วก็เลือกคอลัมน์อ้างอิง จากนั้นผมเลือก Threshold ตรงนี้เป็น 0.9 กดโอเคแล้วก็ expand ออกไปเฉพาะ Countryสังเกตตรงนี้นะครับเยอรมันตรงนี้ที่ค่าต่ำๆแสดงว่าเรายอมรับความแตกต่างได้เยอะนะฮะมันเจอแต่พอเป็น 0.9 มันไม่เจอแล้วนะฮะหรืออย่างตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับบรรทัดนี้มันเจอที่ 0.7 แต่พอเป็น 0.8 กับ 0.9 มันไม่เจอแล้วเพราะว่าเรายอมรับความแตกต่างมันได้น้อยลงนะฮะอันนี้เป็นเรื่องของการเซตค่า threshold นะครับ ทีนี้เรามาลองเรื่องของตัวพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่กันบ้างนะครับผมเมิร์จคิวรี่อีกทีนะครับแล้วก็
เลือก Database แล้วก็เลือกคอลัมน์อ้างอิงนะครับเป็นชื่อ Country จากนั้นผมเลือก Fuzzy Matching แล้วก็ตรงนี้นะฮะผมเลือกเป็น Maximum ผมเซตเป็น1ไว้ก่อนนะครับแล้วก็ผมเลือกเป็น Ignore Case ก่อนนะฮะผมติ๊กตรงนี้ออกกดโอเคแล้วก็ผม expand เฉพาะ country ออกมานะฮะแล้วก็อีกอันหนึ่งผมจะ merge ไปที่ database นะครับตารางอ้างอิงเดิมแล้วก็ fuzzy matching ทีนี้ผมจะเลือก ignore case ตรงนี้นะครับกดโอเคแล้วก็ expand เฉพาะ country country ตัวนี้เป็น ignore นะครับ ignore case แล้วก็อันนี้ไม่ได้ติ๊กนะครับสังเกตความแตกต่างนะครับคอลัมน์ที่เป็น ignore case นะครับมันจะแมทเจอข้อมูลที่มันมีตัวพิมพ์เล็กปะปนอยู่นะฮะอย่างตัวนี้นะฮะตัวนี้ข้อมูลมันมีพิมพ์เล็กปนอยู่มันก็จะแมทกันเจออย่างตัวนี้ก็เช่นกันนะฮะมันมีพิมพ์เล็กปนอยู่แต่ว่าส่วนนี้นะฮะที่เราไม่ได้ ignore case มันจะแมทกันไม่เจอเพราะว่าพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่นะฮะตัวพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่มันมองว่าแตกต่างกันเรามาลอง combine text path กันบ้างนะครับผมไปที่ merge query เหมือนเดิมนะครับแล้วก็เลือก database เลือกคอลัมน์ที่ใช้อ้างอิงจากนั้น use fuzzy matching นะครับผมเซต maximum number เอาไว้เป็น1นะครับแล้วก็ตรงนี้ผมติ๊กออกนะครับผมยังไม่เอา match combine text นะครับกดโอเคแล้วก็ expand ออกมาเฉพาะ country จากนั้นผมเมิร์จอีกรอบหนึ่งนะฮะโดยใช้ตารางเดิม database แล้วก็คอลัมน์อ้างอิงไปที่ fuzzy matching นะครับแล้วก็ maximum number ผมเลือกเป็น1นะครับคราวนี้เราจะเลือก match combine text path นะครับกดโอเคแล้วก็เลือกออกมาเฉพาะ country อันนี้เป็น combine text path สังเกตความแตกต่างนะครับตัวนี้นะฮะมันมีเคาะเว้นวรรคมันจะหาเจอนะครับในขณะที่ถ้าเราไม่ติ๊กเรื่อง combine text path มันจะหาไม่เจอส่วนนี้ก็เหมือนกันนะตัวนี้มีเว้นวรรคทำให้ตรงนี้หาไม่เจอแต่ว่าพอ combine text path ก็จะทำให้หาเจอส่วนตัวนี้นะฮะมันน่าจะแตกต่างกันมากเกินไปนะครับมันก็เลยหาไม่เจอทั้งคู่นะคำว่าแตกต่างมากเกินไปหมายความว่าข้อมูลในคอลัมน์นี้แตกต่างจากข้อมูลที่อยู่ใน Query Database ที่เรา look up ไว้มันก็หาไม่เจอนะฮะจากตัวอย่างที่ผ่านๆมานะครับจะเห็นว่าเมื่อเรา merge query แล้วมันก็จะมีข้อมูลบางส่วนที่มันไม่สามารถแมทกันได้ไม่ว่าเราจะเซตค่าเป็นอย่างไรก็ตามทีนี้เราจะทำยังไงให้ข้อมูลทุกข้อมูลมันสามารถแมทกันได้เรามาลองดูกันอีกทีนะครับผมจะ merge query เข้าไปอีกทีโดยไปที่ database นะครับแล้วก็เลือกคอลัมน์อ้างอิงเหมือนเดิมจากนั้นเลือก fuzzy matching นะครับตรงนี้ผม
เป็นค่า default เลยนะครับ 0.8 นะครับ โดยไม่ใส่ แล้วก็ ignore case แล้วก็ match combine text นะครับ ติ๊กหมดเลยนะฮะ แล้วก็ maximum match นะครับ ผมเลือกเป็น1นะครับ มันจะได้ match แค่บรรทัดเดียว กดโอเค ผม expand ค่านี้ออกมาก่อน ตอนนี้นะครับ มันจะมีข้อมูลที่มันเป็น blank อยู่นะฮะ ที่เป็น null อยู่เนี่ย อยู่หลายบรรทัด ทีนี้วิธีแก้นะครับ ถ้าเราอยากได้บรรทัดที่เป็น null ให้มีข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามา เราต้องสร้าง table อ้างอิงเพื่อช่วยมันนะฮะ วิธีทำนะครับ ผมมีสร้างรอไว้แล้วนะครับ ชื่อ match table ลักษณะนี้นะฮะ ผมมีตั้งชื่อเป็นคอลัมน์1กับ2นะครับ ก็คือเป็นคอลัมน์ from กับ to ตรงนี้ โดยที่ from ก็จะบอกว่าชื่อที่มันผิดนะฮะเป็นชื่ออะไร แล้วก็จะแมทเป็นชื่อที่ถูกต้องเป็นชื่ออะไรนะฮะลักษณะนี้ จากนั้นนะฮะที่ข้อมูลเรานะครับ เราก็จะ merge query ตามปกตินะฮะผมไปที่ database แล้วก็เลือกคอลัมน์อ้างอิงเหมือนเดิม เลือก fuzzy matching นะครับ จากนั้น maximum number นะครับผมเอา1นะครับ แล้วก็ที่ transform table ตรงนี้นะครับ ให้เลือกตารางอ้างอิงนะครับ ในที่นี้มันชื่อตาราง match table นะครับที่ผมตั้งเอาไว้ เลือกไป สังเกตว่ามันแมทครบ38โรเรียบร้อยเลย กดโอเคนะครับ แล้วก็ลอง expand ข้อมูลดู ผม expand column country อันนี้เป็น transform table นะฮะ จะเห็นว่าข้อมูลมันมาครบนะฮะ มาครบทุกบรรทัดแล้วนะฮะ ดังนั้นวิธีแก้นะครับเราสามารถใช้ตาราง transform table ช่วยลักษณะนี้นะครับ แล้วต่อไปในอนาคตถ้ามันมีข้อมูลใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาแล้วมันแมทช์กันไม่ได้เราก็แค่ไปเพิ่มข้อมูลใน transform table นะครับก็คือตารางเนี้ยเราก็เพิ่มข้อมูลเข้าไปต่อท้ายไปเรื่อยๆนะครับเพียงเท่านี้นะครับข้อมูลที่เราอ้างอิงในการ merge query ตรงนี้นะฮะมันก็จะมาครบถ้วนลักษณะเดียวกันกับคอลัมน์นี้ การใช้ Fuzzy Matching ใน Power Query ดูเหมือนว่ามันจะดีนะครับเพราะว่ามันจะหาข้อมูลที่มันไม่ตรงกันแล้วมันจะเจอแต่ว่าก็ต้องระวังด้วยเวลาใช้งานเพราะว่ามันจะพยายามเดาข้อมูลในคอลัมน์อ้างอิงนะครับซึ่งมันจะทำให้ได้ผลลัพธ์ที่คลาดเคลื่อนได้เช่นมันอาจจะหาไม่เจอหรือว่ามีผลลัพธ์มากกว่า1ค่าหรือได้ผลลัพธ์ที่ผิดได้ อย่างเช่นเราต้องการหาข้อมูลชื่อประเทศออสเตรเลียแต่เราไม่ได้พิมพ์ตัว I กับ A ต่อท้ายมันอาจจะแมทเจอทั้งประเทศออสเตรเลียแล้วก็ออสเตรียก็ได้ถ้าชอบคลิปนี้ให้กดไลค์แล้วก็ Subscribe กันด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย